2 3 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลแบร์ฮัทอันนี้เดี๋ยวใกล้ไปสืบเนื่องมาจากช่วงเนี้ยมันมีกระแสโรตีสดโรตีสิบเฮ้ยโรตีสดโรตีดิบทีนี้เนี่ยผมก็ได้รับโจทย์มาจากการมันมีคอนเทนต์โรตีดิบเฮ้ยการเดี๋ยวมันดราม่าหรือเปล่ากรมอนามัยเขาบอกว่ามันมีแบคทีเรียนะเฮ้ยแต่ว่าคอนเทนต์ของเรามันแตกต่างกับคอนเทนต์ทั่วไปเราเนี่ยเอามาทดลองว่าโรตีเนี่ยสามารถกินได้กี่แบบ เราก็เลยจะมาหาร้านโรตีแถวๆเนี้ยดูต้องเป็นร้านแบบเอาบางเขาจะดูแบบกันเอง คือถ้าเราไปซื้อตามในห้างเนี่ยมันจะดูแบบทางการเกินไปอันนั้นเขาทำมาแบบสวยอันนี้เราอยากได้แบบบ้านๆ อันนี้คือแฟกต์เลยนะฮะเอาบังนี่มีเฉพาะเมืองไทยฮะเพราะว่าแดดร้อน ทำไมอะ บังแดดไงบังแดดเอาหน่อยบังแดดอย่าเงียบเนี่ยแล้วมันก็เงียบเนี่ย นี่ก็เป็นหน้าตาของร้านโรตีที่เราคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโรตีต้องเป็นกระมังขาย ทำไมฮะ ที่มันมาจากอินเดียฮินดูอะไรอย่างเงี้ยที่ผมรู้มาคร่าวๆนะ อาหารประจำชาติเขา ประมาณเหมือนส้มตำอ่ะถ้าไม่ใช่แบบคนขายอีสานมันไม่ขลังไงสำหรับใครที่แบบคิดอยากจะลองโรตีสดโรตีดิบนะครับเวลามาซื้อกับแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าเขารู้ว่ากระแสมันเป็นยังไงมันไม่ควรกินอะไรอย่างงี้เขาก็จะไม่ทำให้เราอยากรู้ไงว่าแบบเฮ้ยปกติถ้ามันไม่ทอดไปทำวิธีอื่นรสชาติมันจะเป็นยังไงนี่เทคนิคเนี่ยมันสุดเทพมากปกติถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยสะบัด2 ทีนี่ขาดเลยนะ มันขาดยังไงวะไม่เดี๋ยวมันจะขาดอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ค้ามันจะมีสูตรไงว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าขาดเนี่ยกูว่าจะกบให้มันเนียนๆนี่ดูไม่ออกหรอกกระมุนมุกเข้าไปอันนี้ได้สั่งให้เขาทอดด้วยใช่ก็คือแบบเป็นสำเร็จรูปมา พี่ถ่ายอะไรกันเหรอคะ ถ่ายโรตีจ้า ถ่ายไปลงยูทูบเหรอคะ ใช่จ้าเคยกินเปล่าโรตีสด เคยกินเมื่อวานนี้ เป็นยังไง เปลี่ยน ไม่ควรเนี่ยเราตามกระแสไงเด็กสมัยนี้ชอบทำตามกระแสนั่นแหละ แล้วเราถ่ายคลิปด้วยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบร์ฮักแห่พูดไปยังวะ กูเปิดแล้ว เปิดแล้ว อันนี้เป็นโรตีสดที่เขาบอกว่าเป็นกระแสอยู่วัยรุ่นเขาชอบกินกัน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวัยรุ่นถึงชอบกินนะครับแต่ว่าตามข่าวเขาบอกว่ามันอ่ะไม่ค่อยสะอาด ผมเถียงเลยไม่สะอาดเนี่ยต้องพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ผมพกกล้องจุลทรรศน์เข้ามาไฟนี้เราก็เป็นไฟทางวิทยาศาสตร์นะฮะ ใช่ครับ โคมไฟแรงสูงไอ้วันนี้ซานอาจจะไม่ออกหน้ากล้องอย่าเพิ่งโกรธนะครับเพราะว่าซานเขาไปจี้ไฟมา เฮ้ยที่ไฟวะ เซนเซอร์หน้าเราเซนเซอร์หน้าเรา เซ็นเซอร์นะ เซนเซอร์เป็นแบบรูปไฟอะ จริงๆแล้วเนี่ยร้านเขาอาจจะทำมาแบบสะอาดระหว่างที่เพื่อนๆนะเอามาใส่จานนะมันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกเข้าไป อ๋อ PM 2.5 ใช่เฮ้ยช่วงนี้กรุงเทพขึ้นมลพิษแบบ200นะเยอะมากมาดูครับมาดูโรตีสดกัน ถ้าเราดูภาพรวมเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือโรตีธรรมดาแต่ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเราจะเริ่มเห็นไฟฮะนี่ อุ้ยมันแผลบเลยมันแผลบ ระหว่างทางไงฮะมันฝุ่นไงฝุ่นเยอะนี่เห็นปะแล้วมีเม็ดพริกไทยแถมมาให้ด้วย พริกไทย ถามว่าโรตีดิบกินได้ไหมแนะนำน้องๆวัยรุ่นไว้ก่อนเลยโรตีดิบกินได้ แต่ตายไม่ตายว่ากันอีกทีนึงแต่ถ้าสังเกตมันดีๆเนี่ยโรตีทำมาจากอะไรฮะแป้งสาลีมาจากอะไรฮะ มาจากข้าว มาจากข้าวกินดิบได้ไหมกินได้ถ้าเราเป็นหมู อ่า ใช่ไหมไข่กินดิบได้ไหม ใช่เหรอ กินดิบได้ถ้าเราเป็นตัวเฮียกินไข่นู่นนี่นั่นได้เนยกินดิบได้ไหมเนยทำมาจากอะไรฮะ นม นมวัวกินได้ไหมกินได้ ได้ ถ้าเราเป็นลูกวัวเราก็กินได้น้ำตาลทำมาจากอะไร อ้อย อ้อยกินได้ไหม ไม่ อ้อยกินได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้พระโคเรากินในวันนี้นะครับ ลองออเดิร์ฟ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เอามือแกมาลองคายโอเคปะ นี่ลองแทนคนทั้งประเทศเลยนะเฮ้ยมันฮึเฮ้ย เป็นไงอย่าค้างนาน เป็นหืนแป้งแล้วก็หืนน้ำมันอ่ะไม่อร่อยอะ ไอภาพเนี้ยควรจะเซ็นเซอร์มากกว่าหน้าสาร ทำไมมันเป็นกระแสขึ้นมา อย่างหนึ่งเลยนะ ผมว่าแป้งโรตีอ่ะมันเหนียวหนึบเว้ยคนไทยเราเนี่ยจะชอบอะไรที่เหนียวหนึบยืดๆอย่างนี้ เช่นอะไรฮะชีสรวมถึงพวกเราเองอ่ะก็ชอบอะไรหนึบอย่างนี้เวลาไปญี่ปุ่นอ่ะจะชอบกินโมจิช่วงนี้เคซี่โมจิในฟุกุมากเพราะว่ามันแบบกินแล้วมันยืดเนี่ยมันอร่อยผมว่าถ้าดมดีๆกลิ่นมันเหมือนว้องเลยนะ รู้ไหมวองคืออะไร เคยอะไรไม่ใช่เคยโดนคนหลอกไปเชียงใหม่แล้วให้เราถามว่าขอกินน้ำว้องปั่นแล้วพนักงานก็หัวล้อกันเต็มเลยอ่ะแล้วมันก็เฉลยกัน มันคือน้ำอะไร น้ำจุฬา โอ้ วันนี้เราจะมาหาว่าโรตีเนี่ยถ้าไม่กินดิบไปกินกับอะไรได้บ้างเราเตรียมเข้ามา3แบรนด์นะครับที่ไม่ใช่สปอนเซอร์เรา เฮ้ยมีสี่ สีอะไรฮะ สี่แบรนด์ โอ้ เอามาทำไมเอาไปทำอะไร เอามาใส่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรารับตังค์เราเลยเอา4แบรนด์มาเลย อ๋อ เราจะเอาก้อนหนึ่งมาปิ้งมาดูกันว่า
กินปิ้งอร่อยกว่าดิบหรือเปล่า อันนี้เครื่องทอดไร้น้ำมันทอดออกมานี่คลีนลีนอร่อย แล้วก็แป้งกรอบไปเลยทีเดียว ใช่วิธีทำให้มันนุ่มมันอร่อยเนี่ยเราต้องเริ่มจากการทุบตี ยังไงฮะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสมาคมคนรักโรตีสดเขาดราม่าแล้วเว้ย มันยังมีอยู่วะมีเหรอวะ เจ๊ถามจริงคนอื่นเขากลืนกันปะ ตอนที่เขากินกันจริงอ่ะเขามาตีเสร็จปุ๊บใส่เนยใส่น้ำตาลใส่นมแล้วก็กินเลยแล้วก็กลืนเล อร่อย ยปะก็อร่อยกันตามกระแสกันอ่ะ อาจจะแบบอร่อยอร่อยอร่อย แล้วการต้มน้ำร้อนเอามาทำอะไร ก็นั่นสิเอามาทำอะไร ใช่ อะ ก็เอามาทำไมล่ะ พวกเราตัดสินใจแล้วฮะว่าถ้าเกิดต้มเนี่ยเราอาจจะต้องเสียการต้มน้ำไปเพราะว่าเราล้างไม่ได้ อันนี้มันดีเกิน อันนี้ดีเกิน มันแพงเปลี่ยนเป็นนึ่งอันนี้นึ่ง ครับ อันนี้ ส้มนะครับ อันนี้ ส้มโอ้ยหาไปต่อยัง อันนี้ ซ้ำ ต่ออีกต่อ เนี่ยเงียบกิ๊บเราใช้ทรัพยากรเครื่องครัวอย่างเปลืองสุดๆไปเลย ใส่อย่างละอันเปลืองกว่าคือไฟเนี่ยแหละ เราจริงจังกับการถ่ายอะไรอย่างนี้ นี่เราตั้งไฟไว้ประมาณ200องศาใช้เวลาประมาณ10 นาที ก้อนเนี้ย ก้อนนี้ไว้กินสดไงกินอร่อย ต้องเดี๋ยวเดินเยอะมันมีเงาสักเห็นปะ โอ้ เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยพิซซ่า เฮ้ยกรอบ น่าจะกินได้มาดูทอดกันบ้างโอ้ เฮ้ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดีมากอุ้ยอันนี้กรอบมาก เล่น อุ้ยอันนี้ดูสวยอ่ะ เชิญครับท่านพระโคมฮะ อันไหนอันหนึ่งนะ อันนี้ ปิ้ง เหมือนแป้งอ่ะ อ้าวต้องลาดดิ ลองราดนมข้นดู นี่เพิ่มน้ำผึ้งจิรดาให้ด้วย เดี๋ยวเป็นไงอร่อย ไม่อร่อย อุ้ยกรอบมากอันนี้เฮ้ยนี้ดูดีมากอ่ะสีมันแบบไร้น้ำมันสุดๆไปเลยไม่เหมือนอะไรเลยที่ผ่านมาไม่เหมือนขนมปังฝรั่งเศสที่มันเหนียวๆอ่ะที่มันใช้ปลาหัวกันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ที่เขาใช้ปลาแบบแข็งๆอ่ะที่คนฝรั่งเศสชอบทานเนย ทำโรตีให้เป็นขนมปังฝรั่งเศสได้ ขนมปังฝรั่งเศสเลยอ่ะหนึ่ง มีตัวเต็งเลยนะคาดหวังสุดไปเลย ใกล้เคียงที่อาบังท เหรอ ำมันเหนียวนุ่ม นึกถึงโมเลกุลฝุ่นที่เราถ่ายเข้าไปเมื่อกี้ที่เป็นจุด โอ้โหหมดแล้วนะ อ้วนเลยกัน ผมว่ามันคลีนดิเหนียวนุ่มแต่ถ้าชอบสุดคือชอบแบบทอดมันอร่อยเหมือนแป้งพิซซ่าบางกรอบ แล้วซานว่าไหนดีสุดใน3อันนี้คิดหนักอยู่ ลองชิมอันนี้ดูดิค่ะ อันนี้แบบสำเร็จรูป น้ำมันโคตรเยอะ โอ้ยโอ้โหกรอบนอกว่ะ โคตรมัน โอ้ติดมือ ออริจินอล อย่าบอกนะว่า บอกนะว่ากัดกระดาษกินกระดาษเข้าไปด้วย ถ้าพูดจริงๆนะ ถ้าของอาบังที่ทำมาแล้วทิ้งไว้ 4, 5, 6, 7, 8 ชั่วโมงนะทำเองเลยกว่าอีก คือทิ้งไว้ไม่ดีมันต้องกินสดๆเลยใช่ไหม ทิ้งไว้มันเหมือนเป็นไฟล์เหี่ยวอ่ะ สรุปข้อคิดหน่อยกับโรตีสดคิดว่าทำไมวัยรุ่นถึงชอบกินครับ น่าจะ และเหตุผลคืออะไร แล้วคิดว่ากระแสเนี้ยจะหมดถึงเมื่อไหร่ แล้วใครเป็นคนเริ่มต้นกระแส ขอบคุณสำหรับคำถาม แล้วขอคำถามเพิ่มเติม คุณคิดว่าความเป็นส่วนตัวกับ privacy อะไรสำคัญกว่ากัน ขอย้อนคำถามตั้งแต่แรกค่ะ
เอาจบเลยเจอคำถามเดียวจบเลย เพราะว่าคนอ่ะชอบลักษณะเท็กเจอร์ยืดๆอยู่แล้วเนี่ยเป็นเท็กเจอร์ที่แบบมันน่าลองอ่ะ เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะมีที่ที่ทำอร่อยก็ได้นะ อ๋ออาจจะเป็นแป้งสดที่อร่อยใช่ไหม เออ โรตีสดสำหรับเราแล้วก็สำหรับอีกหลายๆคนเราว่ามันไม่ได้อร่อยเลยนะ ไม่แนะนำนะคะ น้องๆหนูๆที่อยากลองกินซื้อมาดมก็ได้แล้วก็ให้เพื่อนกิน ซื้อมาดม แนะนำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าคนบอกว่าแบร์ฮักเราอะชอบเล่นมุกแปลกๆปีนี้ผมกะจะปรับปรุงตัวนะ กินตดมันอันนั้น มาใน อืม สองสาม เล่นมุกให้ฮาขึ้น อันนี้โรตีอันนี้ อันนี้ตีโลอันนี้ตีโล เฮ้ยตีโล อันนี้ตีโล ว้าว ไอ้ตัวหยิบไปทำไม บ๊ายบาย